world is changing faster than ever. What once took decades now unfolds in just years. Will we stand by or will we step up? The hope for change begins with the Love the Sea Coral Reef Restoration Project. What I really want to see is the abundant sea, the origin and vast home of countless species, is home to a fragile ecosystem that is disappearing faster than we can comprehend. ไทยยูเนี่ยให้ความสำคัญกับธรรมชาติทางทะเล เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่ทะเลให้กับเรื่อง sustainability ตอนนี้เนี่ยยากขึ้นทุกทีนะครับเพราะว่าเราต้องต่อสู้กับสภาวะที่มันถดถอยไปอยู่เรื่อยๆและเป็นเรื่องที่เราต้องทำแบบไม่ลดละสภาพทะเลที่ได้ลงไปดูเนี่ยอยู่ในสภาพค่อนข้างจะแย่นะครับเป็นทรายขาวหมดแล้วก็ปะการังตายไปค่อนข้างมากจึงมีความจำเป็นที่เราต้องมาช่วยฟื้นฟูในส่วนนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นพื้นที่แถวๆนี้นะครับนี่ไม่ใช่แหล่งที่ไทยยูเนี่ยจะได้อาหารทะเลสิ่งที่เรามาทำด้วยวันนี้เราเข้าใจเลยว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของวงโซ่ของธรรมชาติ We're here off the southern coast of Phuket at the Raktani project, where we are living our corporate purpose of healthy living, healthy oceans. This is activated through our Sea Change sustainability strategy that sets out ambitious commitments towards 2030. Since 2023, we have pioneered a coral reef rehabilitation. This helps to create sustainable habitats. It helps to accelerate coral recovery, and it also supports in safeguarding the oceans for generations to come. ปะการังก็คือเหมือนกับหัวใจของท้องทะเลนะคะในโลกนี้ 70% เนี่ยเป็นน้ำนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทะเลแล้วในทะเลเนี่ยพื้นที่ที่จะสร้างอาหารแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำแล้วก็สิ่งมีชีวิตใต้น้ำทั้งหลายเนี่ยก็คือแนวปะการังนวัตกรรมบ้านปะการังที่เราใช้ตัว 3D Printing เข้ามาเป็นตัวรังสรรค์เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมของ SCG ที่นำเรื่องของวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นเบสของธรรมชาติเพราะงั้นการที่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะกลมกลืนกับธรรมชาติในการวางครั้งแรกค่ะมันจำนวนน้อยปลาก็ไม่ค่อยจะมาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่แต่พอตอนนี้เนี่ยนะคะเราเพิ่มจำนวนขึ้นมาก็จะมีซอกมีหลืบให้เขาหลบได้มากขึ้นสิ่งที่เราเห็นวันนี้เลยนะคะลงไปปั๊บเนี่ยก้อนใหม่ๆแล้วก็จะมีปลาเข้ามาสนใจละก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูธรรมชาติทางทะเลของประเทศไทยหวังว่าจะได้เห็นทรัพยากรอาหารทางทะเลที่เพิ่มมากขึ้น The collaboration will really help to create thriving marine ecosystems, communities, and will support environmental, social, and economic sustainability. I want to see change, to witness healthy living and healthy oceans. This is more than a mission. It's a commitment to healthy living, healthy oceans. Our journey doesn't end here. True change requires persistence, and together we'll keep striving to see a better, more sustainable world.